สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งการมิราเคิลบีทพระพุทธเจ้าตรัสว่าความเห็นแก่ตัวเป็นกิเลสในตระกูลของความโลภมีอัตตายึดมั่นถือมั่นที่มากเกินไปจึงเห็นแก่ตัวฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเป็นอาการของจิตที่อยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ตนเองขาดแคลนเป็นความอยากที่มีโทษนำไปสู่การแสวงหาที่ตนต้องการโดยใช้วิธีทุจริตผิดศีลธรรมมีเจตนาเป็นสำคัญทำให้บุคคลขวนขวายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความโลภเป็นมูลเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายความโลภเป็นมูลเหตุให้ปิดกั้นจิตใจไม่ให้ทำความดีความโลภทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวร้อนรนทุรนทุรายด้วยเหตุที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดจึงทำให้เอารัดเอาเปรียบคนอื่นให้มากที่สุดเพื่อตนเองจะได้ประโยชน์สูงสุดในทุกรูปแบบเพื่อให้ตนเองสมปรารถนาไม่สนใจว่าความรู้สึกของคนอื่นจะเป็นอย่างไรสนใจแค่ความรู้สึกของตนเองเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ทำประโยชน์ตนและพร้อมประโยชน์คนอื่นเพราะตัวเราต้องรู้ต้องมีต้องเข้าใจก่อนจึงจะช่วยคนอื่นได้โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นสาเหตุที่เห็นแก่ตัวเป็นสันดานที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติสาเหตุจากการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูไม่ดีในชาตินี้ได้แก่สิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงดูในวัยเด็กที่ไม่ดีอาจมาจากการที่พ่อแม่ทิ้งขว้างลูกไม่อบรมสั่งสอนลูกให้มีคุณธรรมหรือพ่อแม่ยากจนอดอยากมีลูกมากเกินไปจึงต้องมีการแย่งกันกินแย่งกันใช้คนรอบข้างไม่ดีปล่อยให้เด็กอยู่กับพี่เลี้ยงคนอื่นนิสัยของตัวเองไม่ดีด้วยลักษณะนิสัยของคนเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดโยนความผิดให้คนอื่นไม่รับผิดชอบหนีหายไปดื้อเป็นนกสองหัวใครให้ประโยชน์มากกว่าก็ไปหาฝ่ายนั้นพร้อมทรยศทุกเวลาเพื่อประโยชน์ของตนเองที่ได้รับสูงสุดอยากได้ก็ต้องได้ถ้าอยากได้ใจกล้าหน้าด้านขอโดยไม่อายถ้าไม่ได้จะโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวเอาเปรียบคนอื่นไม่สนใจใครว่าจะเดือดร้อนอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับฉันไม่แคร์ไม่ช่วยใครมีข้ออ้างสารพัดให้ตนเองที่จะไม่ช่วยใครรับอย่างเดียวไม่แบ่งปันให้ใครไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของจะเก็บไว้คนเดียวไม่ยอมแบ่งให้ใครไม่สนใจว่าใครจะตายอย่างไรขอให้ตนเองได้ประโยชน์เป็นพอตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลโลกต้องหมุนรอบตัวเองทำเพื่อตัวเขาคนเดียวทุกคนต้องยอมให้เขาคนเดียวไม่สนใจความรู้สึกของใครตนเองถูกต้องเสมอไม่เคยช่วยเหลือใครไม่เคยช่วยหรือถ้าช่วยใครก็จะทวงบุญคุณตลอดเวลานั่งดูดายเห็นคนอื่นเดือดร้อนต่อหน้าต่อตาโดยไม่รู้ไม่ชี้โกหกเพื่อปกปิดความผิดของตนชอบปั้นน้ำเป็นตัวไม่ยอมรับผิดมีข้ออ้างสารพัดให้ตนเองพ้นจากความผิดทำนาบนหลังคนแสวงหาผลประโยชน์บนความลำบากของคนอื่นมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเพื่อให้ตนเองได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการชอบยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ห้ามคนอื่นมายุ่งเรื่องของตนชอบยุ่งเรื่องคนอื่นพูดเก่งวิเคราะห์เก่งแต่เรื่องของตนปิดปากสนิทไม่ให้ใครรู้สังเกตคนเห็นแก่ตัวนึกถึงแต่ตนเองเท่านั้นใครจะดีกว่าตนไม่ได้ใจกล้าหน้าด้านรบกวนคนอื่นเขาเสมอต้องได้ในสิ่งที่ตนเองอยากจะได้ไม่มีความเกรงใจใครจะพูดดีกับคนที่มีผลประโยชน์กับตนเท่านั้นคิดถึงความสุขของตนเองเป็นหลักเมื่อพบเจอเพื่อนที่มีลักษณะเช่นนี้จงหนีให้ไกลอย่าเข้าใกล้ให้ตนเองเจ็บตัวเจ็บใจเป็นเบี้ยรองบ่อนเขาไม่ต้องบอกว่าสุดท้ายของคนที่เห็นแก่ตัวจะเป็นเช่นไรทำกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมตอบสนองแน่นอนชายคนหนึ่งเป็นเด็กยากจนมาจากต่างจังหวัดดื้อรั้นดิ้นรนเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีสอบข้าราชการได้ขยันทำงานจนได้รับตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรเนื่องจากความยากจนในวัยเด็กของเขาทำให้เขาหรือเป็นนิสัยของเขาที่ติด
ตัวมาข้ามภพข้ามชาติไม่ทราบทำให้เขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างสุดๆอุปนิสัยของเขาเจ้าชู้ดื่มกินเที่ยวฟรีไม่เคยจ่ายเงินเขาให้เพื่อนๆสลับกันจ่ายเงินให้เขาแต่ทุกงานตัวเขากินฟรีถ้ามีอาหารและเครื่องดื่มเหลือเขาจะให้พนักงานเก็บใส่ห่อกลับบ้านขอเติมน้ำซุปน้ำจิ้มจนเพื่อนๆแซวว่าหมาบ้านนี้กินน้ำจิ้มเหมือนคนเลยนะต้องมีน้ำจิ้มน้ำซุปแถมดื่มเหล้าด้วยไม่เมาตายหรือยังไงเพื่อนทุกคนเห็นจนเป็นเรื่องปกติแต่ที่ยังคบกันได้เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันและต่างก็ไม่มีความจริงใจให้กันตัวเขาเองเป็นคนปากเสียขี้งกไม่มีน้ำใจต่อเพื่อนเอาแต่ผลประโยชน์จากเพื่อนสมมุติว่าถ้าเพื่อนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากเขาจะคิดค่าบริการ100%เป็นการทำธุรกิจต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเขาพูดกับเพื่อนทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือโดยอ้างว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวต้องมีคนไปขอร้องคนอื่นให้ช่วยด้วยเช่นกันทุกขั้นตอนต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนเขาจะจ่าย70ต่อ30โดยตัวเขาเองรับ70เพื่อนผู้ช่วยได้เพียงแค่30ตัวเขาเอาเปรียบเพื่อนโดยทำตัวเป็นเหมือนในหน้าหางานพิเศษให้เพื่อนทำเพื่อนต้องทำทุกขั้นตอนเองได้รับ30%แต่ตัวเขาทำเพียงรับเรื่องมาแล้วโยนเรื่องให้เพื่อนทำตัวเป็นเสือนอนกินแรกๆเพื่อนไม่รู้พฤติกรรมของเขาต่อมาไม่นานเพื่อนรู้ถึงความเห็นแก่ตัวของเขาที่เอาเปรียบเพื่อนทำนาบนหลังคนเพื่อนค่อยๆหนีหน้าไปจากเขาทีละคน2 คนเพื่อนเริ่มปฏิเสธที่จะร่วมมือทำงานพิเศษกับเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเพื่อนรู้ถึงความเห็นแก่ตัวและการเอาเปรียบของเขาทำตัวเป็นในหน้าแต่กินเปอร์เซ็นต์คนเดียวเพื่อนบอกเราไม่จำเป็นต้องทำงานพิเศษที่เขาให้มาเสมอไปเพราะเราก็มีมากพอแล้วพอถึงเวลาเกษียณอายุราชการเพื่อนทุกคนดีใจมากจะได้กลับไปอยู่บ้านเดิมของตัวเองต่างจังหวัดของแต่ละคนใหม่ๆเขาพยายามติดต่อให้เพื่อนมาดื่มกินเดือนละ1 ครั้งก็ได้โดยให้เพื่อนสลับกันจ่ายเงินเพื่อนทุกคนปฏิเสธแบบไม่ไว้หน้าเขาเลยเพราะต่อไปนี้ ไม่มีผลประโยชน์ที่ต้องอาศัยกันอีกแล้วเพื่อนทุกคนถามว่าเรียกให้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมากินเลี้ยงใครเป็นคนจ่ายเขาจะเลี้ยงตอบแทนหลังเกษียณหรือหลังจากที่กินฟรีของเพื่อนมาหลายปีเขาเงียบอึ้งไม่มีคำตอบคิดไม่ถึงว่าเพื่อนจะกล้าพูดกับเขาแบบนี้แน่นอนที่แล้วมาทุกคนต้องทนคบกับเขาเพราะผลประโยชน์พอเกษียณแล้วไม่มีพันธะต่อกันจึงไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันพูดตรงๆตีแสกหน้าเลยหลังจากที่เพื่อนทุกคนถูกเขาเอารัดเอาเปรียบมานานมากแล้วต่อมาไม่นานตัวเขาป่วยหลายโรคลุมเล้าเช่นโรคความดันโลหิตเบาหวานไขมันลิ้นหัวใจรั่วข้อเสื่อมมะเร็งลำไส้ใหญ่ไวรัสตับอักเสบบีไม่ต้องพูดว่าจะเดินทางไปหาหมอรักษาแต่ละโรคก็ครบเดือนพอดีระยะหลังตัวเขาจำเป็นต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจและผ่าตัดลำไส้ที่เป็นมะเร็งโดยที่ตัวเขาทั้งคีโมฉายแสงไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ผลของการรักษาสุดท้ายบ้านปลายชีวิตเขาเข้าออกโรงพยาบาลแทบไม่ได้หลับได้นอนบ้านเลยนอนแต่โรงพยาบาลส่วนใหญ่เขาให้ลูกเมียโทรตามเพื่อนให้มาเยี่ยมเยียนเขาที่โรงพยาบาลบ้างบอกว่าเขานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไหนถ้าไม่สะดวกมาเยี่ยมที่บ้านก็ให้เพื่อนทุกคนรีบให้ทุกคนเนี่ยรีบโอนเงินมาให้เขาแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมเขาเลยเพื่อนบอกอยู่ไกลต่างคนต่างแก่และต่างคนต่างก็ป่วยเหมือนกันไม่สามารถไปมาหากันได้มันไม่สะดวกเพราะการรบกวนลูกเมียให้ขับรถมาจากต่างจังหวัด
เกรงใจลูกเมียต้องหยุดงาน ถ้ามาหาเขาลำพังแต่ ลำพังแต่ละคนก็หาหมอรายเดือนอยู่เหมือนกัน ซึ่งลูกเมียก็ต้องเป็นคนพาไปหาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว เอาเป็นว่าพูดเยี่ยมทางโทรศัพท์ก็แล้วกัน รักษาตัวให้หายไวๆนะเพื่อน สุดท้ายมีแต่ลูกเมียของตัวเองเท่านั้นที่เฝ้าดูแลไข้ของตนจนสิ้นลมหายใจสุดท้ายที่โรงพยาบาล ก่อนจะสิ้นลมหายใจ ตัวเขาต้องผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ได้ไม่นานประมาณ2 เดือนก็มาผ่าตัดรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ รักษาไวรัสตับอักเสบทั้งฉายแสงคีโมจนร่างกายไม่ตอบสนองการรักษา ก่อนตายไม่กี่วัน เขาบอกไม่อยากรักษาแล้วหมดเงินไปหลายล้านแล้ว รักษาไปก็ไม่หาย อย่างไรก็ขอตายดีกว่า ขณะที่ทำการรักษาตัวนั้นก็แสนจะเจ็บปวดทรมานซะเหลือเกิน เดี๋ยวเจาะคอเจาะท้องเจาะแขนให้น้ำเกลือมีสายระยงระยางมีท่อให้ออกซิเจนแบบท่อใหญ่ท่อเล็กเขาถามภรรยาว่าเวรกรรมอะไรนักหนาจึงทำให้เขาต้องทรมานเช่นนี้ ตัวเขาเองยังไม่รู้ตัวเองอีกว่า ก็เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของตัวเขาที่ทำนาบนหลังคนทำนาบนหลังเพื่อน และโดยที่ไม่เคยสนใจครอบครัว ตอนที่แข็งแรงเอาความสนุกของตัวเองเป็นใหญ่ งกเงินเอาเปรียบเพื่อน สุดท้ายเงินที่หามาได้ก็หมดไปกับการรักษาตัวเอง และไม่มีวันหายด้วยกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ แค่รอเวลาที่จะตอบสนองเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะ